ภูเขาเหิงซานขุนเขาแห่งทิศใต้ภูเขาเฮงซัวขุนเขาแห่งทิศเหนือภูเขาซงซานขุนเขาแห่งภาคกลางภูเขาหัวซานขุนเขาแห่งทิศตะวันตกและภูเขาไท่ซานขุนเขาแห่งทิศตะวันออกเป็น5ขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ที่อ่านออกเสียงสำเนียงจีนว่าเหิงชันเหิงสู้ชันซ่งชันหัวชันและไท่ชันอันเป็นที่อยู่ของเซียนผู้วิเศษโดยมีเทพยดาคอยปกปักรักษาแต่ละขุนเขานั้นเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์แห่งธาตุและสีอะไรบ้างไปติดตามได้ในตามรอย5ขุนเขาศักดิ์สิทธิ์แหล่งบูชาเทพในจีนสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. ลัทธิเต๋ายกย่องให้5ขุนเขานี้เป็นประหนึ่งเทพเจ้าฮ่องเต้ในอดีตต่างให้ความนับถือสักการะขุนเขาทั้ง5เป็นเสมือนภูเขาศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่อยู่ของเซียนผู้วิเศษและมีความเชื่อกันว่าในแต่ละขุนเขามีเทพยดาคอยปกป้องอารักขาอยู่ประจำทิศทั้ง5ดังนั้นลัทธิเต๋าจึงยกย่องให้5ขุนเขานี้เป็นประหนึ่งเทพเจ้านอกจากนี้ลัทธิเต๋ายังถือว่าภูเขาเป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างสวรรค์และโลกรวมทั้งเป็นสถานที่ที่สามารถพบความเป็นอมตะได้ความศักดิ์สิทธิ์ของเทือกเขาใหญ่ทั้ง5จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้ภูเขาเหล่านี้ยังคงเป็นแหล่งรวมพันธุ์พืชต้นไม้และสัตว์ที่หลากหลายเป็นพิเศษนอกจากนี้ภูเขาทั้ง5ยังเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์จีนและตั้งแต่ยุคแรกๆภูเขาทั้ง5นี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของการบูชาจักรพรรดิและการบูชายันของจักรพรรดิต่างๆโดยเชื่อกันว่าภูเขาเป็นสถานที่ของผู้มีอำนาจและความกลัวซึ่งปกครองโดยกองกำลังมืดและเคารพบูชาอย่างซื่อสัตย์ภูเขามีคุณค่าต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์ในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดของความผาสุกและความอุดมสมบูรณ์เพราะเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเป็นแหล่งสมุนไพรและพืชต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งวัสดุในการสร้างบ้านเรือนเครื่องมือต่างๆในคัมภีร์อี้จิงได้จำแนกสรรพสิ่งในโลกและจักรวาลออกเป็น5ธาตุหรืออู่สิงซึ่งธาตุทั้ง5ครอบคลุมทุกสรรพสิ่งตั้งแต่มนุษย์จนถึงธรรมชาติทั้งมวลด้วยเหตุนี้จึงได้เกิดการกำหนดสัญลักษณ์ประจำขุนเขาที่เป็นเสมือนดั่งตัวแทนของธาตุทั้ง5สีทั้ง5ทิศทั้ง5และฤดูกาลทั้ง4ขึ้นเริ่มจากภูเขาเหิงซาน 2. ภูเขาเหิงซานหรือฮ้วงซัวเป็นสัญลักษณ์ประจำธาตุไฟภูเขาเหิงซานหากเป็นสำเนียงแต้จิ๋วเรียกว่าฮ้วงซัวเป็นสัญลักษณ์ขุนเขาแห่งทิศใต้สัญลักษณ์ประจำธาตุไฟหมายความถึงฤดูร้อนหรือเซี่ยเทียนโดยมีสีแดงเป็นสัญลักษณ์เหิงซานตั้งอยู่ทางใต้ของมณฑลหูหนานมียอดเขารวม72ยอดที่เชิงเขาเหิงซานมีวัดสำคัญทางภาคใต้ของจีนคือวัดหนานเย่ต้าเมี่ยวเป็นที่รู้จักกันในชื่อพระราชวังน้อยแห่งภาคใต้เนื่องจากในปี 1882 ในสมัยราชวงศ์ชิงได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาใหม่โดยอ้างอิงแผนผังของพระราชวังต้องห้ามกู้กงที่ปักกิ่งภูเขาแห่งนี้โดดเด่นที่สุดด้านทัศนียภาพของหิมะเพราะบนยอดมีหิมะปกคลุมตลอดปีน้ำแข็งที่ใสดั่งคริสตัลเมฆที่ลอยช้าๆเสมือนยืนอยู่บนแดนสวรรค์ 3. เหิงซานหรือเฮงซัวเป็นสัญลักษณ์ประจำธาตุน้ำภูเขาเหิงซานหากเป็นสำเนียงแต้จิ๋วเรียกว่าเฮงซัวเป็นสัญลักษณ์ขุนเขาแห่งทิศเหนือสัญลักษณ์ประจำธาตุน้ำหมายความถึงฤดูหนาวหรือตงเทียนโดยมีสีดำเป็นสัญลักษณ์เหิงซานตั้งอยู่ในมณฑลซานซีเป็นที่รู้จักกันในชื่อเหิงซานแห่งภาคเหนือในขณะที่เหิงซานในมณฑลหูหนานคือเหิงซานแห่งภาคใต้โดยเหิงซานแห่งภาคเหนือถือเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจวแต่เนื่องจากสถานที่ตั้งซึ่งอยู่ทางทิศเหนือซึ่งมักจะอยู่ภายใต้การควบคุมของชนเผ่าที่ไม่ใช่ชาวจีนจึงได้รับความสำคัญน้อยกว่าอีก4แห่งและได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้อยกว่าสถานที่อื่น 4. ภูเขาซงซานหรือซงซัวสัญลักษณ์ประจำธาตุดินภูเขาซงซานสำเนียงแต้จิ๋วเรียกว่าซงซัวเป็นสัญลักษณ์ขุนเขาแห่งทิศกลางหรือจุดศูนย์กลางสัญลักษณ์ประจำธาตุดินหมายความถึงจุดเปลี่ยนของฤดูกาลทั้ง4โดยมีสีเหลืองเป็นสีสัญลักษณ์ซงซานตั้งอยู่ตรงกลางของยอดเขาอีก4แห่งถือเป็นศูนย์กลางแห่งยอดเขาทั้ง5
ตั้งอยู่ในเมืองเติงเฟิงในมณฑลเหอหนานสถานที่กำเนิดของศาสนาพุทธนิกายเซนและที่ตั้งของวัดเซ้าหลินซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องกังฟูขณะที่เชิงเขาจะมีรูปปั้นสีดำทะมึนของหลวงจีนเซ้าหลินซงซานยังเป็นเทือกเขาศักดิ์สิทธิ์สำคัญของเหล่านักพรตเต๋าเนื่องจากเป็นที่ตั้งของวัดจงเย่ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในลัทธิเต๋าเดิมใช้เป็นสถานที่บวงสรวงเทพเจ้าของจักรพรรดิจีนสมัยราชวงศ์ฉินส่วนวัดเซ้าหลินนั้นเป็นวัดในพุทธศาสนามหายานนิกายเซนหรือในจีนเรียกว่านิกายฉานซึ่งสืบสายจากอินเดียสู่จีนโดยท่านโพธิธรรมหรือปรมาจารย์ตั๊กม้อในราวปลายคริสตวรรษที่5ซึ่งเป็นปรมาจารย์คนสำคัญในฐานะผู้สถาปนาวัดเซ้าหลินและเผยแพร่วิชามวยจีนซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ในเขตปกครองเมืองเติงฟงตอนกลางของมณฑลเหอหนานและเป็นถิ่นกำเนิดของวิทยายุทธกังฟูซึ่งมีชื่อเสียงมากที่สุดของจีนนอกจากนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของศูนย์ฝึกฝนศิลปะมวยจีนแห่งเซ้าหลินซึ่งมีพระภิกษุเข้ามาฝึกฝนศิลปะป้องกันตัวนี้มานานกว่า 1,500 ปี 5. ภูเขาหัวซานหรือหัวซัวเป็นสัญลักษณ์ประจำธาตุทองภูเขาหัวซานสำเนียงแต้จิ๋วเรียกว่าหัวซัวเป็นสัญลักษณ์ขุนเขาแห่งทิศตะวันตกสัญลักษณ์ประจำธาตุทองหมายความถึงฤดูใบไม้ร่วงหรือซิลเซียนโดยมีสีขาวเป็นสัญลักษณ์หัวซานตั้งอยู่ใกล้กับเมืองหัวอินในมณฑลซานซีห่างจากทางตะวันออกของเมืองซีอานประมาณ120กิโลเมตรโดยมีความสูงที่ 2,154.9 เมตรจากระดับน้ำทะเลการจะไปให้ถึงยอดหัวซานนั้นยากมากโดยทางเข้าถึงมีเพียงทางราบทางใต้เรียกว่าเส้นทางสันเขามังกรดำฉางหลงหลิงเป็นเส้นทางที่เข้าถึงได้ต่อมาได้มีการสร้างเส้นทางคู่ไปกับเส้นทางสันเขานี้เพื่อขึ้นสู่ยอดเขาหัวซานด้วยเหตุที่หัวซานยากที่จะเข้าถึงยอดดังนั้นหัวซานจึงแตกต่างจากไทซานซึ่งเชื่อว่าเป็นสถานที่แสวงบุญแต่กลับมีความเชื่อว่าหัวซานนั้นเป็นจุดหมายของผู้ที่ต้องการแสวงหาความเป็นอมตะและพืชสมุนไพรที่มาของยาจีนหลายชนิดก็พบที่นี่ภูเขาแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของหินแปลกและทะเลหมอกเป็นมรดกทั้งทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลกเป็นภูเขาที่ให้ความรู้เป็นศูนย์รวมแห่งความสง่างามสดใสและอันตรายเข้าด้วยกัน 6. ภูเขาไทซานหรือไทซัวเป็นสัญลักษณ์ประจำธาตุไม้ภูเขาไทซานสำเนียงแต้จิ๋วเรียกว่าไทซัวเป็นสัญลักษณ์ขุนเขาแห่งทิศตะวันออกสัญลักษณ์ประจำธาตุไม้หมายความถึงฤดูใบไม้ผลิหรือสุนเทียนโดยมีสีเขียวเป็นสัญลักษณ์โดยไทซานเป็นเอกแห่งขุนเขาทั้ง5สัญลักษณ์แห่งพระอาทิตย์การเกิดหรือการเกิดใหม่ไทซานตั้งอยู่ทางเหนือของเมืองไทอันซึ่งอยู่ทางใต้ของเมืองจี้หนานเมืองหลวงของมณฑลซานตงไทซานครอบคลุมพื้นที่426ตารางกิโลเมตรยอดเขาสูงสุดของไทซานมีชื่อว่าอี้หวงแปลว่ายอดเขางิกเซียนฮ่องเต้มีความสูง 1,532.7 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลที่นี่เป็นขุนเขาแห่งแรกของจีนโดยได้ก่อกำเนิดมาตั้งแต่สมัยกว่า 2,800 ล้านปีมีลักษณะภูมิอากาศซับซ้อนมีหินผาตั้งเรียงรายจำนวนมากโดยที่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และศิลปะกลางแจ้งที่สะท้อนสัญลักษณ์แห่งอารยธรรมเก่าแก่ของจีนและเป็นมรดกโลกเส้นทางขึ้นจะเป็นบันไดขั้นเสมือนเดินให้ขึ้นไปถึงสวรรค์โดยภูเขาแห่งนี้เมื่อขึ้นไปถึงยอดจักรพรรดิหยกที่เป็นยอดสูงสุดก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ไปไกลสุดฟากฟ้าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเห็นทะเลหมอกทิวเขาสลับซับซ้อนสวยงามมากที่นี่จะมีวัดใต้หรือไท่ตั้งอยู่บนบริเวณพื้นเมืองไท่อันเป็นสถานที่หรือวัดที่มีการก่อสร้างเลียนแบบพระราชวังโบราณของกษัตริย์เพื่อใช้เป็นที่ในการบวงสรวงหรือทำพิธีวิปัสสนาของกษัตริย์ในยุคต่างๆโดยวัดได้ใช้ไท่ซานมาเป็นการเรียกจึงเรียกว่าวัดใต้หรือไท่ส่วนตำหนักหลักเรียกว่าตำหนักตงเย่เฉินฟู่ซึ่งเป็นสถานที่ฮ่องเต้แต่ละยุคสมัยมาทำพิธีบวงสรวงที่นี่โดยมีประตูสวรรค์ทางทิศใต้นอกจากนี้ผู้นำประเทศในแต่ละสมัยยังนิยมสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปสลักตัวอักษรโบราณลงบนแผ่นหินฝาผนังเมื่อเวลาผ่านไปสถานที่แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยโบราณวัตถุอันล้ำค่าโดยกล่าวกันว่าที่นี่มีหินแกะสลักของแต่ละยุคสมัยมากกว่า 1,800 แห่งพร้อมทั้งมีสิ่งก่อสร้างโบราณของยุคต่างๆอีกเกือบ30แห่งภูเขาแห่งนี้ได้รับการเคารพนับถือจากประชาชนชาวจีนตลอดมาจนได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้นำแห่ง5ขุนเขา